สวัสดีครับทุกคนหาปลานะครับวันนี้ดูนี่ทีมงานเห็นเลยนะครับนี่ทีมงานกำลังหาปลาอยู่นะครับทุกคนดูส่วนเราได้หมึกมาแล้วนะครับเป็นหมึกหอมนะครับทุกคนตัวสวยดีครับนี่สดๆจากท้องทะเลครับทุกคนสุดยอดดูนะทุกคนไกลๆเห็นไฟสีเขียวนะครับนั่นก็ไฟปั่นหมึกนะครับนี่เต็มเลยนะครับสุดยอดนะครับ